The Hare and the Tortoise กระต่ายกับเต่า One day, the hare ridiculed the short legs and slowness of the tortoise. วันหนึ่งเจ้ากระต่ายล้อเลียนขาสั้นๆและความอุ้ยอ้ายของเจ้าเต่า The tortoise laughed and said, เจ้าเต่าหัวเราะและพูดว่า Though you are as swift as the wind, I will beat you in a race. แม้ว่าเจ้าจะเร็วดั่งลมแต่ข้าจะเอาชนะเจ้าในการแข่งวิ่ง The hare thought that it was impossible, so he agreed to the dare. เจ้ากระต่ายคิดว่าสิ่งที่เจ้าเต่าพูดเป็นไปไม่ได้จึงรับคำท้า On the day of the race, they took off together. เมื่อถึงวันแข่งทั้งคู่ออกตัวพร้อมกัน The hare easily took the lead while the tortoise tried to walk as fast as he could. เจ้ากระต่ายวิ่งนำไปก่อนอย่างง่ายดายในขณะที่เจ้าเต่าพยายามเดินให้เร็วที่สุด No matter how tired the tortoise became, he never once stopped to rest. แม้เหนื่อยเพียงใดก็ไม่หยุดพักสักครั้ง Unlike the hare, who when saw that the tortoise was so far away from him, decided to lay down by the roadside and fell fast asleep. ต่างจากเจ้ากระต่ายที่เมื่อเห็นว่า เจ้าเต่าอยู่ห่างจากมันมาก ก็ตัดสินใจนอนพักข้างทาง และพลอยหลับไปอย่างรวดเร็ว At last, the hare woke up and did not see the tortoise anywhere, so he ran as fast as he could. ในที่สุด เจ้ากระต่ายก็ตื่นขึ้น และไม่เห็นเจ้าเต่าที่ไหนเลย จึงรีบวิ่งสุดแรงเกิด But as he approached the goal, he saw that the tortoise was already there and was comfortably sleeping after winning the race. แต่ขณะที่มันเข้าใกล้เส้นชัย มันก็เห็นว่าเจ้าเต่าถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้ว และกำลังนอนหลับอย่างสบายหลังจากชนะการแข่งขัน Moral of the story: Where there's a will, there's a way. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น Vocabulary: คำศัพท์ hare, กระต่าย ridicule, ล้อเลียน tortoise, เต่า swift, รวดเร็ว beat, เอาชนะ race, การแข่งวิ่ง การแข่งขันความเร็ว impossible, เป็นไปไม่ได้ dare, คำท้า take off, ออกตัว goal, เส้นชัย roadside, ข้างทาง fall asleep, พลอยหลับ take the lead, ขึ้นน comfortably, ำ อย่างสบาย will, ความพยายาม ความตั้งใจ the eagle and the tortoise in the air. นกอินทรีกับเต่าเหินเวหา One day, a tortoise said to all the birds, วันหนึ่ง เต่าพูดกับบรรดานกทั้งหลายว่า All I ever wanted was to have wings.
สิ่งเดียวที่ข้าใฝ่ฝันคือการมีปีก An eagle then asked, นกอินทรีจึงถามว่า What rewards would you give me if I teach you how to fly? เจ้าจะให้อะไรตอบแทนข้า หากข้าสอนวิธีบินให้เจ้า The tortoise replied, เต่าตอบกลับไปว่า I would give you all the gifts I have found in the sea. ข้าจะให้ของขวัญทุกชิ้นที่ข้าพบในทะเลกับท่าน The eagle then carried the tortoise upside down and flew into the sky. เมื่อได้ยินดังนั้น นกอินทรีก็อุ้มเต่าขึ้น โดยให้เจ้าเต่าหงายหลัง When they were high enough, เมื่อพวกมันบินสูงพอ the eagle dropped the tortoise so that the tortoise could fly. นกอินทรีก็ปล่อยเจ้าเต่า เพื่อให้เจ้าเต่าได้บินเอง Unfortunately, the tortoise could not fly and fell onto the mountain top. แต่โชคร้าย เจ้าเต่าบินไม่ได้ และร่วงลงบนยอดเขา The shell on her back was completely smashed. ส่งผลให้กระดองของมันแตกละเอียด As the tortoise was dying, she said, ขณะที่เจ้าเต่ากำลังจะตาย มันพูดว่า It serves me right. ข้าสมควรเป็นเช่นนี้แล้ว What use did I have for wings when I already had trouble moving around on the ground? การมีปีกมีประโยชน์อะไรกับข้า ขนาดแค่เคลื่อนไหวบนพื้นดิน ข้ายังทำได้ลำบากเลย Moral of the story: Be content with what you are. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเป็น Vocabulary: คำศัพท์ eagle, นกอินทรี tortoise, เต่า air, อากาศ wing, ปีก reward, รางวัลตอบแทน gift, ของขวัญ carry, ยก แบก drop, ปล่อยให้ตกลงไป fall, ร่วง ตก mountain top, ยอดเขา shell, เปลือก กระดอง smash, แตกละเอียด use, ประโยชน์ trouble, ปัญหา content, พอใจ upside down, กลับด้าน กลับหัวกลับหาง completely, โดยทั่ว อย่างสมบูรณ์ The widow and her hen. แม่ไม้กับแม่ไก่ A widow owned a hen that laid one egg every day. หญิงไม้คนหนึ่งเป็นเจ้าของแม่ไก่ที่ออกไข่ให้วันละฟอง She thought that if she gave the hen more food, เธอคิดว่า หากให้อาหารแม่ไก่เพิ่ม the hen would lay more eggs. แม่ไก่น่าจะออกไข่ได้มากขึ้น So she began to give the hen a lot more food. ด้วยเหตุนี้ เธอจึงเริ่มให้อาหารแม่ไก่มากขึ้นหลายเท่าตัว In the end, the hen became so fat ท้ายที่สุด แม่ไก่กลับอ้วนมาก that she never laid eggs for the widow again. จนไม่สามารถออกไข่ให้หญิงไม้ได้อีกเลย Moral of the story:
He who wants more loses all. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย Vocabulary: คำศัพท์ widow, แม่ม่าย lay eggs, วางไข่ ออกไข่ the dogs and the cowhides. สุนัขกับหนังวัว Some famished dogs saw cowhides floating in a river. สุนัขหิวโหยหลายตัว เห็นหนังวัวลอยอยู่ในแม่น้ำ They tried to reach them in order to eat them. พวกมันพยายามจะเอื้อมไปเอาหนังวัวมากิน But the hides were too far. แต่หนังวัวเหล่านั้นอยู่ไกลเกินไป So the dogs decided to drink up the river to reach the hides. พวกสุนัขจึงตัดสินใจที่จะดื่มน้ำในแม่น้ำให้หมด เพื่อที่จะได้เอื้อมถึงหนังวัว Unfortunately, the dogs burst themselves to death with water before they could reach the hides. ทว่าโชคร้าย ที่บรรดาสุนัขดื่มน้ำจนท้องแตกตาย ก่อนที่พวกมันจะเข้าไปถึงหนังวัวได้เสียอีก Moral of the story: Do not attempt the impossible. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ Vocabulary: คำศัพท์ cowhide, หนังวัว famished, หิวโหย float, ลอย drink up, ดื่มจนหมด hide. หนังสัตว์ Unfortunately, โชคร้ายที่ burst, แตก ระเบิด attempt, พยายามท the impossible. ำ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ The fox and the grapes. สุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น A famished fox saw some ripe black grapes hanging high on the branch. สุนัขจิ้งจอกหิวโหยตัวหนึ่ง เห็นพวงองุ่นแดงสุกห้อยอยู่บนกิ่งสูง She tried all her tricks, มันใช้วิธีการทุกรูปแบบ but could not reach them. แต่ก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นได้ In the end, she turned away with disappointment. ในที่สุด มันก็หันหลังให้พวงองุ่นด้วยความผิดหวัง And comforted herself by saying, และพูดปลอบใจตัวเองว่า The grapes are sour, องุ่นเหล่านั้นเปรี้ยว not ripe and sweet as I thought. ไม่ได้สุกและหวานฉ่ำอย่างที่ข้าคิด Then she walked away. แล้วมันก็เดินจากไป Moral of the story: Those who cannot achieve their goal often blame the goal for its shortcomings. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ มักโทษว่าสิ่งนั้นมีข้อบกพร่อง
The Wolf and the Lamb. หมาป่ากับลูกแกะ A wolf found a lamb straying from the flock. หมาป่าพบลูกแกะตัวหนึ่งหลงออกจากฝูง He decided not to eat the lamb immediately. มันตัดสินใจไม่กินลูกแกะทันที Instead, he tried to justify why the lamb should be his food. แต่พยายามหาข้อสนับสนุนเพื่อพิสูจน์ว่าเหตุใดลูกแกะจึงควรเป็นอาหารของมันแทน The wolf said, หมาป่าบอกว่า Last year, you insulted me. เมื่อปีที่แล้วเจ้าดูแคลนข้าไว้ The lamb replied, ลูกแกะตอบว่า No, sir, for I was not born then. ไม่จริงหรอกท่าน เพราะตอนนั้นข้ายังไม่เกิดเลย The wolf then said, หมาป่าจึงพูดต่อไปว่า You feed in my pasture. เจ้ากินหญ้าในทุ่งหญ้าของข้า The lamb answered, ลูกแกะตอบกลับว่า No, sir, for I have not yet tasted grass. ไม่จริงหรอกท่าน เพราะข้ายังไม่เคยได้ลิ้มรสหญ้าเลย Again, the wolf said, หมาป่าพูดอีกว่า You drink from my well. เจ้าดื่มน้ำจากบ่อน้ำของข้า The lamb replied, ลูกแกะตอบว่า No, sir, I have not yet drunk water, ไม่จริงหรอกท่าน ข้ายังไม่เคยดื่มน้ำเลย for I still feed my mother's milk. เพราะข้ายังกินนมแม่เป็นอาหารอยู่ The wolf finally gave up, seized the lamb, and ate him up. ในที่สุด หมาป่าก็ยอมแพ้ แล้วจับลูกแกะกิน He said, มันพูดว่า I won't let myself be hungry, ข้าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหิว even though you have refused all of my accusations. แม้ว่าเจ้าจะปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อของข้า Moral of the story: The tyrant will always find an excuse for his tyranny. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ปกครองที่กดขี่ย่อมหาข้ออ้างในการกดขี่ผู้อื่นได้เสมอ Vocabulary: คำศัพท์ lamb, ลูกแกะ stray, หลง เตร็ดเตร่ flock, ฝูงสัตว์ immediately, โดยทันที justify, พิสูจน์ว่าถูกต้อง แสดงความบริสุทธิ์ tyranny, การกดขี่ข่มเหง for, เพราะ เนื่องจาก feed, กินอาหาร pasture, ทุ่งหญ้า taste, ลิ้มรส grass, หญ้า well, บ่อน้ำ give up, ยอมแพ้ seize, จับ ฉกฉวย refuse, ปฏิเสธ accusation, ข้อกล่าวหา tyrant, ทรราช ผู้ปกครองที่กดขี่ excuse, ข้ออ้าง insult. ดูถูก สบประมาท The hawk and the nightingale. เหยี่ยวกับนกไนติงเกล When the nightingale was seized by a hawk,
เมื่อนกไนติงเกลตัวหนึ่งถูกเหยี่ยวจับ He begged for his life, มันอ้อนวอนขอชีวิต saying that he was too small to satisfy the hawk's hunger. โดยบอกว่ามันตัวเล็กเกินกว่าจะทำให้เหยี่ยวอิ่มได้ He then suggested that the hawk catch the bigger birds for food. จากนั้นมันก็แนะนำให้เหยี่ยวไปจับนกที่ตัวใหญ่กว่าเป็นอาหาร The hawk replied, เจ้าเหยี่ยวตอบกลับว่า I would be insane to let go of the food already in my hand. ข้าคงจะสติไม่ดี หากปล่อยอาหารที่อยู่ในกำมือ For birds I have not even caught. เพื่อแลกกับนกที่ข้ายังจับไม่ได้เลยด้วยซ้ำ Moral of the story: a sure thing now is worth more than a greater thing in the unsure future. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งแน่นอนในตอนนี้มีค่าเหนือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตที่ไม่แน่นอน Vocabulary: คำศัพท์ hawk, เหยี่ยว nightingale, นกไนติงเกล seize, ฉวย คว้า จับ beg, อ้อนวอน hunger, ความหิว catch, จับ insane, เสียสติ บ้า worth. มีค่า The Crow and the Serpent. กากับงู A famished crow was looking for food. กาหิวโหยตัวหนึ่งกำลังบินหาอาหารอยู่ When he saw a serpent asleep on the ground, เมื่อมันเห็นงูตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่บนพื้น he flew down and seized him. มันจึงรีบโฉบลงไปจับอย่างฉับพลัน But before the serpent was captured, แต่ยังมิทันที่จะได้จับ he turned around and bit the crow with a fatal wound. งูตัวนั้นก็หันขวับมากัดมัน จนมันได้รับบาดแผลถึงแก่ความตาย As the crow was dying, he exclaimed, ขณะที่เจ้ากากำลังจะตาย มันร้องอุทานว่า What a fool I was! ข้านี่โง่เสียจริง The windfall I found has turned out to be the source of my own destruction. ลาภลอยที่ข้าพบ กลับกลายเป็นต้นเหตุของความพินาศของตัวข้าเอง Moral of the story: beware of easily gained treasure. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงระวังอันตรายจากทรัพย์สมบัติที่ได้มาอย่างง่ายดาย Vocabulary: คำศัพท์ crow, กา serpent, งู famished, หิวโหย seize, จับ fatal, ถึงตาย ถึงชีวิต wound, แผล exclaim, ร้องอุทาน fool, คนโง่ treasure, ทรัพย์สมบัติ turn out, กลายเป็น source, ที่มา ต้นเหตุ destruction, ความพินาศ beware, ระวัง easily, อย่างง่ายดาย gain, หาได้ ได้รับ windfall. ลาภลอย สิ่งดีๆที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน
The Crow and Mercury อีกากับเมอร์คิวรี A crow was caught in a snare, อีกาตัวหนึ่งติดกับดัก so he prayed to Apollo to release him. มันจึงภาวนาขอให้เทพอพอลโลช่วยปล่อยมัน Making a vow to offer some frankincense at his shrine. โดยสาบานว่าจะนำกำยานไปถวายที่แท่นบูชาของพระองค์ But when he was free, he forgot his vow. แต่เมื่อมันเป็นอิสระ มันกลับลืมคำสาบานนั้น Not long afterwards, he was again caught in a snare. ไม่นานหลังจากนั้น มันก็ติดกับดักอีกครั้ง He made the same vow to Mercury. คราวนี้มันก็สาบานเช่นเดียวกันต่อเทพเมอร์คิวรี The god appeared and said to him, พระองค์ปรากฏตัว และกล่าวกับมันว่า How can I believe you when you broke your promise to another god? ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าผิดสัญญากับเทพเจ้าอีกองค์ Moral of the story: No one believes the words of a liar. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครเชื่อคำพูดของคนโกหก Vocabulary: คำศัพท์ crow, อีกา snare, กับดัก release, ปล่อย vow, คำสาบาน promise, คำสัญญา frankincense, กำยาน shrine, แท่นบูชา liar. คนโกหก The camel and the Arab. อูฐกับชาวอาหรับ After an Arab finished loading his things on his camel, หลังจากชาวอาหรับบรรทุกของใส่หลังอูฐของตนเสร็จ he asked the animal which he preferred, เขาก็ถามเจ้าอูฐว่าชอบอย่างไหนมากกว่ากัน to go uphill or downhill. ระหว่างขึ้นเนินกับลงเนิน The camel replied, เจ้าอูฐตอบกลับว่า Isn't there a level road through the desert? ไม่มีถนนเรียบๆในทะเลทรายหรือ Moral of the story: Everyone wants a convenient life, but in reality, one does not always have a choice. นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนอยากมีชีวิตที่สะดวกสบาย แต่ในความเป็นจริง เราไม่มีทางเลือกเสมอไป Vocabulary: คำศัพท์ Arab, ชาวอาหรับ load, ใส่ บรรทุก camel, อูฐ animal, สัตว์ prefer, ชอบมากกว่า uphill, ขึ้นเนิน downhill, ลงเนิน desert, ทะเลทราย level, ราบเรียบ convenient. สะดวกสบาย